สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผมพบพ่อกับน้องนิกอีกแล้วครับผมพี่น้องมาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้เมนูตำปลาทะเลครับพี่น้องกับใส่กรอกอีสานแซ่บๆกับนุ่นนี่ครับพี่น้องใส่กับขิงผอมอุ้ยหอมตำปลานัวๆแซ่บๆกับนุ่นนี่ครับผมมาพี่น้องเบิ่งครับหอยแมงภูก็มีกุ้งหมึกปลาแต่แซ่บขนาดครับผมพี่น้องเบิ่งนัวๆน้ำกันครับพี่น้องเกมกับผักลายยางเลยครับผมมาแซ่บๆกับนุ่นนี่ครับผมนัวสดเอาก่อนพี่น้องใส่หัวหอยพร้อมข้าวเหนียวก็มีด้วยพี่น้องห้องทองกันครับปูดองนี่แซ่บใส่กรอกสดเอาสดเอาคักๆพี่น้องคิงอ่อนๆพี่น้องคิงดอง
ใส่คู่กันโอ้ยเผ็ดแสบนัวครับเอาสดเอาคำยังไง
โอ้ยแซ่บพี่น้องเข้ากันคักขนาดกับพี่น้องเอ้ยใส่กรอกอีสานกับตำปลาทะเลครับพี่น้องใส่กับอันนี้แซ่บขิงอ่อนไหมมักคักขนาดเลยพี่น้องมีผู้ใดมักคือน้องนิกบ่ครับใส่กับสลัดก็แซ่บใส่กับแตงโอ้ยคุยเขาวเหนียวใส่ข้าวมันใหญ่คักอีกดีพี่น้องน้ำส้มตำนี่นัวๆเลยสุดเลยครับผมมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินคือเก่าเด้อครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมพี่น้องเขามาให้กำลังใจน้องนิกคอยติดตามน้องนิกมาโดยตลอดนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขภูสุขคนนะครับผมนะครับเด้อ